ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคอร์ดอินดี้นะครับนี่เป็นวิดีโอที่2นะครับผมในวิดีโอชุดตัวนี้นะครับผม MQLC EA Forex Basic นะครับหรือ EA Basic นะครับผมวิดีโอที่แล้วเนาะเราก็ได้รู้ในเรื่องของ Title Course ไปแล้วว่าเราจะทำอะไรบ้างกับคอร์สนี้นะครับวิดีโอนี้เราก็จะเริ่มข้อแรกก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องของตัวแปรครับให้ทุกคนนะครับเปิดในส่วนของ FBS ขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับ FBS Trader นะครับนี่คือโปรแกรมเทรดนะครับโปรแกรมที่เราใช้ในการเทรดนะครับซึ่งในที่นี้มั่วก็ทำการเปิดพอร์ตเดโมของมั่วเรียบร้อยแล้วนี่ครับดูตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับดูตัวนี้นะครับพอร์ตเดโมนะครับบนขึ้นชื่อว่าพอร์ตเดโมนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมั่วพร้อมที่จะเทรดพร้อมที่จะวางไม้แล้วแต่ในที่นี้เราจะเอาตัวนี้แหละมาเขียนโปรแกรมให้มันเขาเรียกแล้วเทรดให้เราอัตโนมัติได้ยังไงนะครับผมเทรดให้เราอัตโนมัตินะครับก็เรามาเริ่มกันเลยเนาะวิธีที่การเราจะเทรดได้นะครับจะเขียนโทษทีครับจะเขียนโปรแกรมกับมันได้เนี่ยเราจะต้องเปิดพอร์ตนะครับเปิดพอร์ตเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็โหลดโปรแกรม MQ อะไรนะ MetaTrader 4 ลงมานะครับจริงๆมันมี MetaTrader 5 แล้วในที่นี้มั่วขอใช้ MetaTrader 4 นะครับโอเคนะที่กดที่ตรงนี้นะครับเปิดเข้ามาอย่างนี้แล้วปุ๊บแล้วก็ปรับในส่วนของฟอร์มการเทรดเป็นแบบนี้แล้วปุ๊บนะครับถ้าเราต้องการที่จะเขียนโปรแกรมกับมันเราก็กดที่ตรงนี้นะครับ Meta ตรงนี้ครับผม Blanket Editor นะครับไปเลยนะครับมันจะได้หน้าจอแบบนี้เนาะส่วนตัวนี้คือส่วนเก็บไฟล์นะครับเราจะเก็บไฟล์ไว้ที่อันนี้ลบออกนะครับนี่ของมั่วนะครับเราจะเก็บไว้ที่นี่ครับนี่ตัวที่จะแสดงว่าคอมไพล์ผ่านไม่ผ่านเนาะมีเออร์เลอร์เปล่านะครับส่วนตัวนี้คือส่วนของการเดฟนะครับเรามาเริ่มกันเลยตัวนี้ไฟล์ก็ new ไฟล์นี่ตั้งชื่อก็ได้นะครับตั้งชื่ออะไรดีเราเขียนเกี่ยวกับตัวแปรเนาะว่าเขียนถูกหรือเปล่านะครับไปที่ next นะครับตัวนี้ก็ next นะครับตัวนี้ก็ finish เลยนะครับมันจะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับผมเราจะเขียนโค้ดในนี้แหละตัวโครงสร้างมันก็เป็นประมาณนี้นะครับซึ่งส่วนที่เราจะเขียนโปรแกรมนะครับเราจะเขียนโปรแกรมเข้าไปที่ตัวนี้นะครับเราเขียนโปรแกรมตรงนี้คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ในMQL4 นะครับจะใช้ได้2แบบนะครับที่เราเรื่องของตัวแปรเนาะในส่วนของตัว MQ นี้ในการที่เราจะเรียนรู้เรื่องของตัวแปรนะครับเรื่องของตัวแปรโครงสร้างมันเป็นแบบนี้นะครับโครงสร้างเกี่ยวกับเรื่องของตัวแปรนะครับของ MQLC ก็คือโครงสร้างมันก็คือมันจะขึ้นต้นด้วยประเภทของตัวแปรก่อนปุ๊บตามด้วยเคาะ1ครั้งนะครับหรือ2หรือ3ก็ได้แต่อย่างน้อยคือ1ครั้งตามด้วยชื่อตัวแปรที่เราต้องการตั้งนะครับด้วยเซมิโคลอนทุกครั้งจะต้องปิดด้วยเซมินะครับในส่วนของ M เมื่อเราอันนี้คือการประกาศตัวแปรก่อนซึ่งโครงสร้างของการประกาศตัวแปรเพศของตัวแปรก่อนไม่ว่าจะเป็น int นะครับ int คือตัวเลขเนาะดับเบิลนะครับก็เป็นตัวเลขที่เป็นทศนิยมนะครับสตริงข้อความบูลีนนะครับ true false นะครับได้ชื่อของตัวแปรที่เราต้องการตั้งแล้วปิดด้วยเซมิโคลอนเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราเอาตัวแปรต่างๆมาแทนค่านะครับก็ชื่อตัวแปรที่เราประกาศไว้นะครับเท่ากับค่าที่เราต้องการให้มัน
เราประกาศตัวแปรเสร็จแล้วปุ๊บขั้นตอนต่อมาคือ เราก็ต้องเอาค่าไปใส่ในตัวแปรนั้นนะครับก็คือชื่อตัวแปรที่เราตั้งขึ้นนะครับเท่ากับค่าของค่าที่เราต้องการที่จะเก็บซึ่งค่านั้นจะต้องเป็นประเภทเดียวกับตัวแปรด้วยนะยกตัวอย่างเช่นเราตั้งตัวแปรเป็นประเภทข้อความสตริงตัวที่ครับเราตั้งตัวแปรเป็นประเภทตัวเลขก็ได้ตัวเลขเสร็จแล้วปุ๊บวันดีคืนดีเราเอาข้อความไปใส่เราตั้งตัวแปร int นะครับเป็นตัวเลขแต่เรากลับเอาคำว่าสวัสดีนะครับไปใส่มันก็จะ error เพราะว่ามันเป็นคนละประเภทกับตัวแปรที่เราตั้งนะครับเห็นนะครับเอาค่าลงไปใส่เสร็จแล้วปุ๊บต่อมาก็เอาค่าที่อยู่ในตัวแปรนั้นออกไปใช้งานนะครับคือเอาค่ามีแค่นี้เองครับมันมีแค่นี้เองอันแรกคือแปรอันที่2เอาค่าใส่ในตัวแปรใส่ในตัวแปรอันที่3คือเอาค่าที่อยู่ในตัวแปรนั้นออกไปใช้งานนะครับเอาออกไปใช้งานตามชื่อของตัวแปรนั้นนะครับตามชื่อของตัวแปรนะครับโครงสร้างของตัวแปรมีแค่นี้แหละนะครับมีแค่นี้ครับเรามาลองดูเนาะขั้นแรกคือประกาศประเภทของตัวแปรนะครับคือเราจะต้องประกาศตัวแปรก่อนก็คือโครงสร้างมันก็คือประเภทของตัวแปรตามด้วยชื่อของตัวแปรนะประเภทของตัวแปรนะครับก็คือเมื่อขอ copy ตรงนี้มานะตัวนี้เดี๋ยวได้เห็นชัดๆนี่นะครับตัว C ไว้นี่นะครับนี่นะครับเรียกอะไรนะคอมเมนต์นะครับเพราะว่าในตัวแปรนี้มั่วต้องการที่จะแสดงข้อความโทษทีครับต้องการจะเก็บข้อความก็ข้อความมันคือสตริงนะครับให้เราเลือกเลยสตริงนะครับเราก็อาจจะกด enter นะครับคิดไม่ออกกด control space bar เห็นไหมครับ enter string ตามด้วยชื่ออะไร s อะไรดี s nameเรียบร้อยครับเสร็จแล้วอยากรู้ว่าได้ไม่ได้ให้เรากด compile ตรงนี้นะครับก็ไม่ error เนาะแต่มันจะบอกว่าตัวแปรนี้ยังไม่ถูกนำไปใช้งานที่2คือนะครับค่ามาเก็บใส่ในตัวแปรนะครับมูขอคอมเมนต์ตรงนี้นะครับปึ๊บอันที่2คือเอาค่าเก็บใส่ในตัวแปรก็คือชื่อตัวแปรใช่ไหมครับก็ชื่อตัวแปรในที่นี้เราคือ s name ค่าใส่ให้มันเป็นข้อความสตริงมันคือข้อความนะครับเราก็ต้องข้อความคือต้องใส่ผ่านฟันหนู2ฟันซึ่งในที่นี้มูอาจจะพิมพ์คำว่าอะไรดีเพราะเราชื่อว่าอะไรนะ MQLC Collect EA Basic นี่คือเอาค่าใส่ในตัวแปรสุดท้ายนะครับค่าที่อยู่ในตัวแปรนั้นไปใช้งานนะครับค่าใส่ในตัวแปรเสร็จแล้วปุ๊บก็คือเอาค่าที่อยู่ในตัวแปรนั้นเอาไปใช้งานซึ่งในที่นี้เนี่ยมั่วต้องการให้มันไปโชว์ในหน้าจอตัวนี้ตัวทีครับให้มันเอาไปโชว์ในหลอกของพอร์ตเรานะครับจะคำสั่งก็คือคอมเมนต์นะครับเห็นไหมครับคอมเมนต์ตามด้วยชื่อตัวแปรนะครับมันมีแค่นี้ครับมันมีแค่นี้เลยในเรื่องของตัวแปรนะครับโครงสร้างมันก็มีแค่นี้แหละแล้วนะครับภาษาเลยนะที่โมใช้ก็คือประกาศตัวแปรนะครับเอาค่าใส่ในตัวแปรแล้วนำตัวแปรไปใช้นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับนี่คือโครงสร้างตัวแปรของ MQLC ก็คือประกาศประเภทของตัวแปรก่อนตามด้วยชื่อตัวแปรที่เราต้องการนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเอาค่าใส่ในตัวแปรนะครับแล้วก็ค่าในตัวเอาค่าใส่ในตัวแปรเสร็จแล้วปุ๊บเอาค่าที่อยู่ในตัวแปรนั้นออกไปใช้งานซะซึ่งในที่นี้เราต้องการที่จะแสดงมันออกมาในคอมเมนต์โมลองคอมไพล์ดูเนาะไม่เออร์เลอร์นะครับแล้วไม่มีอะไรเลยทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะเอาตัวนี้ไปใช้งานล่ะครับเราก็มาที่ส่วนของพอร์ตเรานะครับในที่นี้โมขอลบตรงนี้ออกก่อนตัวนี้นะครับตัวนี้
โม่ขอลบออกก่อนเนาะลบออกมีแค่ตัวนี้นะครับตัวนี้ทีนี้โม่มาที่ตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะสีเหลืองๆเนี่ยมาที่ในส่วนของตัวนี้นะครับคลิกขวา refresh ก่อนมันจะมีตัว expert ตัวนี้ครับ advisor ของเราอยู่คือตัวแปรที่เราสร้างเห็นไหมครับตัวนี้เราคือ EA เราเดี๋ยว EA เรามันจะมาอยู่ตรงนี้แหละครับถ้าเราต้องการให้มันรันนะครับสำคัญมากคือเราต้องกดตรงนี้ก่อน auto trading ไม่งั้นมันจะใช้งานไม่ได้นะครับลองดูเนาะปึ๊บเห็นไหมครับมันจะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็กดโอเคสังเกตว่ามันจะมีเห็นไหมครับมันจะบอกว่าใช้ EA ชื่ออะไรในที่นี้มั่ว EA เมื่อกี้ของมั่วคือ MQLC Forex เท่าทีครับอันนี้คือคอมเมนต์ขึ้นแล้วแต่สังเกตว่าตัวนี้จะผิดนะมันเป็น variable มันเป็นเขาเรียกอะไรนะครับมันไม่ยิ้มตุ๊กตาตัวนี้มันยิ้มมันคือ EA เรายังใช้งานไม่ได้เราต้องกดตรงนี้นะครับให้ตุ๊กตาตัวนี้มันยิ้มนะครับแต่ตรงนี้มันขึ้นนะเพราะมันคอมเมนต์เฉยๆแต่เวลาเป็น EA จริงๆนะครับ EA จริงๆมันจะไม่ได้นะครับถ้าเรายกตัวอย่างเช่นเราสร้างปุ่มขึ้นมาสังเกตเมื่อกี้ไหมมันจะมีปุ่ม2ปุ่มนะครับแล้วปุ่ม2ปุ่มเป็นสีเทาๆเมื่อกี้มันใช้งานไม่ได้นะครับในที่นี้ต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับกดเสร็จแล้วปุ๊บให้เราว่า EA ที่เราสร้างขึ้นมาวางนะครับปึ๊บแล้วเรากดใหม่อีกทีนึงเห็นไหมครับมันจะเป็นรูปยิ้มแล้วนะครับแล้วมันก็จะมีคอมเมนต์ขึ้นมาแสดงตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นนะครับตามเมื่อกี้เลยเห็นไหมครับตั้งชื่อตัวแปรก่อนนะครับตั้งชื่อตัวแปรเอาค่าใส่ในตัวแปรแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บเอาค่าที่อยู่ในตัวแปรนั้นออกมาใช้งานเนี่ยครับเมื่อออกมาใช้งานคือเมื่อมันมาแสดงตรงนี้นะครับ MQLC Basic ไม่เชื่อลองแก้ดิเอา Basic ออกนะครับกด Save แล้วกด Compile มันเห็นไหมครับหายแล้วมันรันอยู่เพราะว่าโม่กดตรงนี้ครับแล้วก็มันจะใช้งานคือกรณีที่กราฟมีการวิ่งมันจะเข้าในส่วนของเมธอดนี้นะครับนี้เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับอีกสักตัวอย่างนี่เป็นตัวแปรที่เป็นสตริงเนาะแต่ที่นี้โม่ขอเป็นตัวแปรที่เป็นตัวเลขบ้างนะครับตรงนี้ก็ได้อินนะครับอินn นำ1นะครับเท่ากับอะไรดี300คือเมื่อเอาข้อ1กับข้อ2มายุบรวมกันเลยคือกับค่าใส่ในตัวแปรนั้นคือยุบกันเลยนะครับแล้วปุ๊บ int n นำ2เท่ากับแล้วปุ๊บเอา2ตัวนี้มาบวกกันคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ตัวนี้เมื่อขอเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับเป็น s name ตามด้วยบวกแบบนี้นี่คือการต่อข้อความนะครับวงเล็บนี่ดีกว่าเพื่อความเข้าใจนะครับ int n sum เท่ากับ n นะบอก n นำ22ตัวมารวมกันแล้วก็มาแสดงเอา n เรียบร้อยครับทีนี้กด compile นะครับลองดูซิเปลี่ยนไหมเห็นอะไรไหมครับเปลี่ยนแล้วนะครับ MQLC Forex EA/500นะครับนี่แหละครับนี่คือตัวอย่างของตัวแปรในเรื่องของEA ที่เราจะมาเขียนกันคือภาษา MQLC นั่นเองส่วนตัวแปรมีกี่ประเภทอะไรไปหาดูใน Google นะครับมันก็คล้ายๆกับตัวภาษาอื่นเลยที่มีสตริงมี int มีบูลีนก็คือtrue กับ false มีdouble ก็คือตัวเลขที่เป็นทศนิยมมี int ก็คือตัวเลขปกตินะครับเรื่องมีสตริงนะครับแต่หลักการมันมีแค่นี้ครับก็คือประกาศตัวแปรก่อนเอาค่าเสร็จตัวแปรนั้นแล้วก็เอาตัวแปรนั้นออกมาใช้งานซึ่งการประกาศตัวแปรก็คือของภาษานี้ MQLC เนี่ยก็คือการประกาศประเภทของตัวแปรก่อนตามด้วยชื่อของตัวแปรครับแค่นี้เองมันมีแค่นี้เลยนะครับ
นะครับผมน่าจะเห็นอะไรแล้วเนาะนะครับว่าเรา def EA กันยังไงนะครับทีนี้นะครับผมเดี๋ยววิดีโอต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของขอบเขตของตัวแปรกันแล้วมันก็จะมีตัวแปรประเภทพิเศษด้วยก็คือเป็นโปรแกรมเป็นตัวแปรที่เราจะต้องสามารถที่จะกรอกตอนที่เราลากมานะครับเช่นเราลาก EA มายกตัวอย่าง EA ตัวนี้เนาะตัวนี้ของมั่วเนาะปึ๊บมาลองลากมาปั๊บสังเกตว่ามันจะมีให้เรากรอกเยอะแยะเลย input ตัวแปรประเภทนี้เขาทำกันยังไงเหมือนกับว่าให้เรากำหนดค่าใน e ของเราก่อนเห็นไหมครับในที่นี้ของมั่วต้องการที่แสดงข่าว EUS กับ GBP คู่เงินนี้หมายความว่าถ้าเป็นคู่เงินนี้ถ้าเป็นข่าวของคู่เงินนี้มั่วจะให้มันดึงเข้ามาด้วยนะครับเป็นสีฟ้าสีอะไรว่านไปนะครับใส่ขนาดพอร์ตใส่ล็อตใส่อะไรว่านไปอย่างเงี้ยครับเวลาเปิดเวลาปิดอย่างเงี้ยเวลาเปิดพอร์ตเวลาปิดพอร์ตนะครับเวลาก่อนที่จะเคลียร์ว่ากันไปนี่ก็จะเป็นอีกตัวแปรประเภทหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเจอกันที่วิดีโอต่อไปนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากแชร์ช่องนะครับฝากกดไลค์วิดีโอแล้วก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม